สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่าเช้าวันนี้ผมก็จะชวนมาชมความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาเริ่มกันที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุสำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับช่วงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุเขาก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่วิ่งมาทางสายสุขุมวิทนี่แหละแล้วก็จะไปคูคตไปสถานีเคหะเป็นลักษณะแล้วก็วิ่งเหมือนกับตัดกันนะเป็นกากบาทตัวทางวิ่งก็จะวิ่งไปด้านข้างของสะพานข้ามแยกวงเวียนนะครับสะพานที่เห็นซ้ายมือของภาพเนี่ยแหละเขาก็จะวิ่งด้านข้างไปอยู่คนละฝั่งนะครับทั้งไปและกลับของทางวิ่งเรามาดูการก่อสร้างกันอันนี้ขึ้นมาด้านบนเป็นสะพานลอยสำหรับจุดจำหน่ายบัตรโดยสารเนี่ยเขาก็ใช้ร่วมกันกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวตัวทางวิ่งเขาก็อยู่ระดับเดียวกับชั้นจำหน่ายบัตรสีเขียวแล้วครับตอนนี้เขาก็เริ่มจะหล่อตัวเสาตอหม้อสำหรับชานชาลาตรงรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับก็เป็นชานชาลาข้างทั้งไปแล้วก็กลับบริเวณสะพานนะครับพวกจุดตัดต่างๆเนี่ยจะก่อสร้างลำบากมากที่สุดเลยงานตรงนี้ก็มักจะล่าช้าติดขัดมันเกี่ยวกับการจราจรด้วยนะครับพื้นที่แล้วก็การจราจรจะทำอะไรก็ต้องบางทีก็ต้องกะเกณฑ์เวลาด้วยเวลาไหนที่รถเยอะมากๆเนี่ยก็ทำไม่ได้บางครั้งก็ต้องไปทำรถน้อยก็ช่วงดึกแล้วเวลาช่วงค่ำปัจจุบันนี่ก็มีนิดเดียวนะครับเวลาที่จะทำช่วงถนนว่างๆเนี่ยมีน้อยมากส่วนใหญ่รถก็ติดตลอดอะพอทำได้หน่อยนึงก็เดี๋ยวเช้าแล้วตามผมมานะครับเดี๋ยวผมซิ่งไว้ก่อนการทำคลิปของผมก็จะลักษณะก็เป็นการทำแบบต่อเนื่องนอกจากตัวสถานีแล้วก็ทางวิ่งเนี่ยจะให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับว่าทางวิ่งเขาไปถึงไหนแล้วเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสถานีอาจจะเสร็จเราก็นึกว่าโอ้มันโอเคแล้วนะครับแต่บางทีทางวิ่งมันยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่ามันก็ยังไปไม่ได้ฉะนั้นเวลาผมทำคลิปเนี่ยมีการต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆได้ทราบว่าอ๋อตรงนี้มันใกล้แล้วนะมันเห็นภาพโดยรวมนะครับเขาเรียกว่าทำคลิปแบบต่อเนื่องมาถึงแล้วนะครับสถานีรามอินทรา3สำหรับสถานีรามอินทรา3เนี่ยเขาก็อยู่ประมาณซอยรามอินทราซอยที่3กับซอยที่5อยู่ข้างๆกับนี่นะครับใกล้ๆกับเซ็นทรัลรามอินทราตอนแรกก็ชื่อสถานีรามอินทรา3ตอนนี้ก็รู้สึกจะเปลี่ยนเป็นศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกเดี๋ยวผมพูดไป2อย่างเลยนะ ก็อยู่ซอย3กับซอย5
ใกล้เซ็นทรัลรามอินทรามาดูความคืบหน้ากันนะครับเดี๋ยวผมเดินถ่ายตั้งแต่ด้านตัวเสาตอหม้อต้นแรกไปถึงตอหม้อต้นสุดท้ายเขาก็มีการวางคานชั้นจำหน่ายบัตรโดยสารแล้วก็ด้านบนก็เป็นชั้นชานชาลาอีกไม่นานคงจะได้วางคานพื้นบางครั้งผมเดินทางมาก็โหรถติดน่าดูการทำคลิปบนถนนที่รถติดเนี่ยลำบากหน่อยนึงแล้วก็อยากจะถ่ายให้มันต่อเนื่องบางทีรถมันติดมากๆนะครับแต่วันนี้ผมคิดว่าดีหน่อยนะปกติก็ไปทำด้านท้ายตอนนี้มาทำตรงวัดพระศรีเดี๋ยวผมวิ่งไปทางมินบุรีตอนนี้น่าจะสักบ่ายเกือบบ่าย4 โมงแล้วการจราจรก็ติดขัดเป็นระยะวันนี้ก็เลือกเป็นวันอาทิตย์ก็ทำให้เดินทางก็สะดวกหน่อยก็มีการบางวันก็เปลี่ยนไปบ้างนะครับบางทีผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพรุ่งนี้จะลงคลิปอะไรก็อาจจะเปลี่ยนไปดูนู่นดูนี่บ้างที่เขามีความเจริญนะครับก็เราก็เล่ากันฟังนะเพราะว่าผมก็ทำคลิปรถไฟก็เยอะส่วนอย่างอื่นก็มีลงเพื่อให้เพื่อนๆได้ไม่เบื่อนะครับก็มีการทำเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศเนี่ยแหละดูว่าตรงนู้นตรงนี้ก็มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังก็ขอบคุณนะครับสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ